IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มีสินค้าดีๆราคาถูกเป็นทางเลือกมารีวิวชมนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กพ่วงยี่ห้อ AMC นะครับเป็นปลั๊กสัญชาติไทยวางขายในออนไลน์นะครับสำหรับปลั๊กพ่วงตัวนี้ก็หน้าตาดูธรรมดานะครับนึกว่า150นะครับแต่คุณภาพก็เหมือน500เลยนะครับก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ชมตัวนี้สายยาว5เมตรนะครับแม็กอยู่ที่ 2,300 วัตต์หรือ10แอมป์นะครับก็เป็นปลั๊กพ่วงประจำบ้านเรานี่แหละนะครับแต่จุดเด่นของเขานะครับสังเกตดูตรงนี้เขาใช้ตัวปลั๊กเต้ารับเนี่ยเป็นยี่ห้อวีน่านะครับวีน่าเนี่ยเป็นยี่ห้อในใจผมเลยผมใช้เยอะมากนะครับทั้งตัวแปลงทั้งปลั๊กตัวเมียปลั๊กตัวผู้แบบเสียบ2ขาแบบเดิมนะครับผมใช้อยู่น่าจะ50ตัวได้นะครับเยอะมากๆตัวนี้เป็นปลั๊กที่ Made in Thailand นะครับโดยบริษัทนวพงศ์อินดัสทรีนะครับสายตัวนี้5เมตรเป็นปลั๊กที่ได้มาตรฐานมอก.แล้วตัวนี้สังเกตดูตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะจับง่ายจับสะดวกนะครับผมสั่งซื้อมาใช้เองแล้วก็จะเอามา DIY ทำตัววัดไฟแบบปลั๊กพ่วงวัดไฟ220โวลต์นะครับเนี่ยตัวนี้รู้สึกโอเคถูกใจแข็งแรงดีแล้วก็บริเวณนี้กันไม้บรรทัดแย่เข้าไปได้นะครับตัวนี้ออกแบบมาได้มาตรฐานมากซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะครับตัวนี้กับหลายๆยี่ห้อที่วางขายทั่วไปพวก150อะไรพวกนี้ตัวนี้คุณภาพดีกว่าเยอะนะครับตัวก็ใหญ่กว่าสังเกตได้จากความแตกต่างตรงนี้แล้วก็ด้านกว้างก็กว้างกว่านะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะคล้ายก็จริงแต่ไม่เหมือนนะด้านหลังจะมีมอก.อยู่นะครับมีข้อมูลพวกนี้อยู่เขาคงออกแบบมาให้เป็นหน้าตาธรรมดาดูง่ายๆนะครับสังเกตฟังเสียงมันไม่ใช่ป๊อกแป๊กธรรมดานะครับมันเป็นกึบมันดูแน่นๆนะครับตัวเนี้ยผมชอบตัวนี้เสียงจะไม่เหมือนพวก150นะค่อนข้างเสียงหนึบได้ใจมากส่วนตัวนี้นะครับออกแบบมาได้ดีผมจะลองเสียบหลายๆแบบให้ชมนะครับเท่าที่ลองทุกรูปแบบเนี่ยค่อนข้างแข็งผมเชื่อใจได้วีน่าทำออกมาได้ดีนะครับมันจะแน่นๆหน่อยเนี่ยแน่นมากนะครับนี่แค่ปลั๊กแบนนะปลั๊กแบนยังไม่หลุดนะครับเสียบไปแล้วเนี่ยมันจะแน่นมากเนี่ยครับส่วนปลั๊กที่เป็นแบบเกาหลีแบบนี้ถามว่าจะหลุดไหมไม่หลุดครับเขย่าก็ไม่หลุดทำออกมาได้แน่นดีเนี่ยครับไม่หลุดเขย่าแรงๆนะไม่หลุดนะครับถูกใจโดยรวมค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นทางเลือกที่ราคาถูกมากๆผมซื้อมาในราคา215บาทอันนี้ก็สบายนะครับปลั๊กแบบนี้แน่นแน่นอนปลั๊กหัว3ขาแบบนี้ตัวเขาเองไปเสียบก็3ขาแล้วก็บริเวณนี้3ขาทั้งหมดเลยนะครับเป็น universal นะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับตัวเต้ารับห่างกันดีตัวนี้ห่างกันดีพอห่างมันสามารถที่จะเสียบได้หลายๆตัวหลายปลั๊กนะครับค่อนข้างโอเคถือว่าคุ้มค่าจริงๆกับราคาแค่200เศษๆนะครับมาดูด้านในกันด้านในผมดูละทดสอบละตัวนี้มีน็อตอยู่ทั้งหมด5 6 7ตัวนะครับส่วนตัวผมก็ตั้งใจจะเอามาเจาะตัดใหม่นะครับเพื่อที่จะใส่ตัวสวิตช์วัดไฟเข้าไปเดี๋ยวผมจะ DIY ทำเป็นคลิปมาให้ชมนะครับท่านใดที่ต้องการ DIY ตัววัดไฟแบบ220โวลต์ก็น่าจะทำตามได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูการ DIY กันตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหน้าตามันดูธรรมดานะครับแต่พอซื้อมาแล้วก็แกะดูแล้วเนี่ยมันดูดีนะปลั๊กโอเคมากเลยเนี่ยครับถอดได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วมาดูด้านในกันตรงนี้สังเกตดูปลั๊กที่เป็นเต้ารับเนี่ยเหมือนยกเต้ารับของบล็อกข้างผนังมาเลยนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อวีน่าได้มอก.ด้วยนะครับสายไฟเส้นใหญ่ดูแข็งแรงดีแต่เป็นไม่ใช่เป็นแถบนะครับจะไม่เป็นแฮนด์เมดหมดเลยนะเหมือนเขาขึ้นโครงมาแล้วก็เอาทุกอย่างเป็นสวิตช์ทั่วไปเนี่ยมาประกอบเข้ากันหมดเลยนะครับสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟ3เส้นขนาด 0.75 สแควร์มิลลิเมตรเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับ 2,200 วัตต์หรือว่า10แอมป์นะครับทำงานได้ปกติผมตั้งใจจะเอามาตัดต่อเอาสวิตช์ใส่เข้าไปแล้วก็วัดไฟการใช้งานไฟ220โวลต์นะครับว่ากระแสวิ่งผ่านกี่แอมป์พลังงานกี่วัตต์อะไรพวกนี้เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะ DIY แล้วมาให้ชมนะครับ
คลิปนี้เอาปลั๊กดีๆปลั๊กที่อยากแนะนำมาให้ชมนะครับตอนแรกที่เลือกก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าหน้าตาแบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนทั่วๆไปที่ข้างในมันหลวมง่ายเสียบไปแล้วมันหลุดง่ายหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพอได้ของมาเนี่ยก็มาดูครับโอ้โหตัวนี้เป็นวีน่านี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความแข็งแรงของทองแดงข้างในขาตรงนี้มีม่านด้วยม่านกันเอาไขควงแหย่นะครับมันแหย่ไม่ได้มันต้องลงพอดีนะครับต้องลง2ขาเท่ากันแล้วมันถึงจะสามารถเสียบลงไปได้นะครับตัวนี้แหละที่รู้สึกว่าค่อนข้างดีได้มาตรฐานคุ้มค่านะครับสาย5เมตรราคาแค่200โอ้โหมันถูกมันคุ้มมากๆเลยนะครับท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมผมเอาร้านที่ผมเลือกซื้อมาฝากนะครับแล้วก็จะมีลำดับไว้ให้เล็กน้อยเป็นร้านที่เลือกแล้วราคาถูกด้วยนะครับท่านใดที่อยากให้ทดสอบตรงไหนหรือมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ